วันแรกที่เดินเข้าป่าจนมาตอนนี้นี่ก็ไม่คิดว่าจะมาลึกถึงมัสยิดตะลุมมะเนานะฮะกับประเด็นพื้นที่อุทยานนะฮะตอนนี้ผมว่าเป็นหลักฐานที่ใช้คานน้ำหนักกันได้ดีทีเดียวหมู่บ้านนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยคืออยู่ในตำบลปาโลกาสมอชื่อบ้านไม้แห่อย่างกรณีมัสยิดตะลุมมะเนาะ390 ปีเขาเพิ่งมาออกโฉนดให้เมื่อปี 53เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกว่ากระทบกระเทือนจิตใจชาวบ้านคือการบังคับใช้กฎหมายที่ทำให้คนที่ถูกกฎหมายอยู่ในที่ดินเดิมบรรพบุรุษ390 ปีเนี่ยเป็นคนผิดกฎหมายจากกฎหมายที่เราออกเมื่อปี 2542เราทำแบบนี้กันในสังคมนี้ได้ยังไงเราก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องด้วยซ้ำแต่ไอ้เส้นที่ว่าเนี่ยมันแอบล่วงล้ำไปถึงความรู้สึกแล้วก็ความเชื่อคือเราสู้มาตั้งแต่ปี 49 เข้าประมาณ 14 ปีที่เราต่อสู้ต้องมีความหวังมีความเรื่องตลอดเลยพอมีมติครม. 14 ตุลา 51ก็มีความหวังว่าจะได้ทางสมต.เองก็ผลักดันให้ออกหนังสือประกาศว่าชาวบ้านในกอในขอในดอลลาร์ในสามารถอยู่กองประกาศเขตอุทยานแห่งชาติก็มาจะงัดถอยหลังกับพรบอุทยานปี 62 ที่ประกาศมาใหม่นี้ก็เลยทำให้พี่น้องที่เขาบูโดย้อนกลับมาใหม่นับศูนย์ใหม่แต่คนที่นี่รับไม่ได้ถ้าดูจากประวัติชนคือที่ของเขาอยู่กองประกาศเขตอุทยานพอเส้นเขตแดนมันไม่ชัดที่ดินก็ไม่กล้าออกโฉนดให้แต่พอหลังจากที่เราทำงานตั้งแต่ปี 49 เนี่ยเราทำแนวเขตเราเดินรอบเทือกเขาบูโด2 ลูกเนี่ยที่สุไหงบดีแถบสุขิรินแล้วก็เทือกเขาบูโดบาเจาะกระพรเนี่ยหลังจากแนวเขตชัดเนี่ยพวกที่อยู่นอกเขตเกือบทั้งหมดก็ได้รับโฉนดให้ชาวบ้านมาจำนวนหนึ่งแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ดินที่อยู่ในเขตที่ประกาศเขตปี 42 เนี่ยยังไม่ได้ถูกกันออกแม้แต่แปลงเดียวเอ้ายังไงเนี่ย14 ปีแต่ก็ยังไม่ได้ที่ทำกินคืนถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะแต่ว่ามันไม่ทำที่ไม่ทำเพราะว่าถ้าทำได้อะหมายถึงว่าไอ้โมเดลของการทำแก้ไขปัญหาแบบเข้มงวดแล้วก็เข้มแข็งแบบบูโดเนี่ยที่กันแนวเขตมีแผนที่รายแปลงมีอะไรแล้วทำเป็น10 ปีเนี่ยคือถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่แล้วมันยอมกันออกตามเนี้ยมันหมายถึงอีกเป็นร้อยอุทยานที่มันจะต้องทำไม่ให้เยอะจริงว่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปไหนนะครับเราไปบ้านเชิงเขาบ้านเชิงเขาเนี่ยอยู่ตำบลปาลูกาสามอมี11 หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเดียวที่เป็นหมู่บ้านพุทธโบสถ์วัดก็อยู่ในเขตอุทยานตอนนี้นะครับเรากำลังมาสู่ที่วัดเชิงเขานะครับผมเป็นวัดที่อยู่ในปัญหาคอนฟลิกต์ของเราระหว่างอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีกับชุมชนนะครับเอาเลิกใช้กันหน่อยเป็นไงบ้างวะชาติทิ้งไว้นี่แล้วกันถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยนี่พึ่งความจริงกันดีกว่าผมว่าระยะวัดนะกำแพงนู้นถึงกำแพงนู้นขึ้นไปบนนู้นเลยนี่ลวดนี่แหละกำแพงนู้นกำแพงนี้นู่นถึงไปที่ราบบนนู้นไปที่ทำกินอีกที่ทำกินของชาวบ้านอยู่บนราบนู้นมีอีกเกิดที่นี่ครับแม่กับคนที่นี่ก็อยู่มาจนวัด3 วัดแล้วนี่วัดหลังสุดผมเชื่อว่ารากเหง้าเดิมอิสลามบางส่วนที่ไม่รับอิสลามก็รับไปไอ้พวกที่ไม่ยอมรับก็อพยพก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โบราณนะครับมีพ่อตาผมกับเพื่อนที่เป็นอิสลามทุกบักใหญ่พูด2 ภาษาอยู่พ่อตาผมคนพูดภาษาไทยคนที่ตามหลังเพื่อนนั้นพูดภาษามลายูโต้ตอบกันสบายดีแปลก เมื่อก่อนนี่เขาปากป้ายไว้กับต้นไม้ใหญ่ข้ามไม่ได้นี่ตรงนี้ใช่ไหมข้ามช่องนี้ได้นี่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ออกทางไหนนะเนี่ยทหารมาตั้งกองอยู่นี่เพราะว่านี้ทหารอยู่มาปลูกสร้างอะไรขึ้นอยู่มันติดลวดหนามอ่ะถ้าที่ผมคุ้นน่ะอยู่ตรงนู้นผมรู้ต้นไม้ที่ติดป้ายเดี๋ยวเหลือตอแล้วเราเขาตอกป้ายเป็นเขตป่าสงวนทีนี้เดี๋ยวหาช่องทางถ้าได้ข้ามไปหน่อยนึงนะดูเหมือนจะจริงเกินไปไม่รอแล้วฮะจุดนี้ก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านเขาทำแต่ที่ชาวบ้านเขาให้
ตั้งโรงพยาบาลเนี่ยเพราะชาวบ้านเขาก็ต้องการโรงพยาบาลทุกวันเส้นเนี่ยอยู่ในระหว่างนี้เพราะว่าแต่ก่อนมันมีต้นไทรอยู่ตรงนี้มันเป็นต้นไทรแล้วก็เขตนี้แล้วก็เราจะทำเป็นสีแดงอ่ะที่ต้นไม้ใหญ่ๆน่ะเลยไปประมาณประปานิดนึง อ๋อแทงเนี่ยแหละ ใช่ฮะ ผ่าครึ่งโรง ของส่วนราชการเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการให้นะแต่ของชาวบ้านอะไรเนี่ยก็ต้องไปแสดงความจำนงให้ในเรื่องที่ดินนี่แหละ เอ๊ะเดี๋ยวว่าแต่คุณลุงนี่หาทางออกได้ยังไง โอ้รวดหนามของทหารซะแล้ว ไม่มีทางออก เส้นมันขีดลงมาก็จริงเขาไม่โอเคก็จริงแต่สุดท้ายเขาไม่ได้อยากจะเอาเส้นนั้นออกไปขนาดนั้นเขาแค่อาจจะต้องการคำตอบว่าทำไมเส้นเนี้ยถึงถูกขีดขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้ถูกคุยกับเขาก่อนนะ เราคิดว่ามันเป็นวิธีคิดของรัฐที่เหมือนพยายามจะบอกว่าอันนี้คือการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการบอกว่าอันนี้เราจะขีดเส้นเป็นอุทยานเราจะมาดูแลป่า เราจะเก็บพื้นที่ป่าของประเทศไทยให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็คำเนี้ยก็เป็นคำที่ใช้โฆษณาให้คนเมืองด้วยว่าแบบว่าเนี่ยการประกาศเขตอุทยานมันจะทำให้เรามีพื้นที่ป่ามากขึ้นโชว์ตัวเลขมาอะไรเงี้ยแต่ปัญหาของวิธีคิดเนี้ยอย่างหนึ่งคือในตัวเลขพื้นที่ป่าตารางกิโลเมตรอะไรพวกนั้นอ่ะมันคือชีวิตคนมันคือที่ดินทำกินของคนที่นี่ที่ทำกินมันสำคัญกับเขายังไงนะมันเห็นเลยว่าถ้าวันหนึ่งคุณเด็ดใบไม้เด็ดผลไม้จากสวนคุณไม่ได้นะอาหารที่เคยกินกันมาตลอดชีวิตเมนูนี้ทำไม่ได้แล้วเอาแค่นี้เลยไม่ต้องคิดว่ามันเป็นเงินหรือเปล่าแต่คุณขาดอาหารไปอย่างนึงที่คุณเคยทำได้นี่ก็หนัก เหมือนกับที่เรามองว่าป่าคือป่าชุมชนคือชุมชนนะแต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นเขาอยู่กันแบบว่าชุมชนกับป่าเนี่ยผสมผสานกันมากๆมาตลอดกลายเป็นว่าชาวบ้านอ่ะกับคนในเมืองเจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามมองตรงนี้ไม่เหมือนกันเลยมองเส้นแบ่งตรงนี้ไม่เหมือนกันเลยซึ่งอันเนี้ยเปลี่ยนในระบบแบบใช้คำว่ากฎหมายเอกสารต่างๆก็ยากส่วนหนึ่งนะแต่เปลี่ยนใน perception ของคนอ่ะเปลี่ยนที่ทำให้คนเมืองแบบเรารู้สึกว่าชุมชนกับป่าเนี่ยมันคืออันเดียวกันได้อันนี้ยากกว่าก็มีส่วนครับแต่ผมมองว่าคนกรุงคือมองในแบบที่เราถูกปลูกฝังมาแหละว่าคนที่อยู่ป่ามันอาจจะทำลายป่าได้เนาะการที่มีป่าเยอะๆทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้มองในมุมมองของมนุษย์หรือมิติอื่นๆนะกระบวนการที่เราทำร่วมกันคือชาวบ้านไม่ได้ทำฝ่ายเดียวนะครับเวลาเดินสำรวจที่ดินบนภูเขาเนี่ยอำเภอไปด้วยตัวอุทยานก็ไปด้วยตัวชาวบ้านก็ไปด้วยทางจิสตาก็ไปด้วยเพราะถ้าทำโดยฝ่ายชาวบ้านฝ่ายเดียวหรือว่าทำโดยรัฐฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็เป็นคู่กลหาเป็นปรปักษ์ไม่จบเราก็เลยเลือกวิธีที่จะทำร่วมกันอ๋อลืมบอกหลังจากไปมัสยิดตะลุมะเนาะมาเมื่อวานที่เราบังบอกเราว่าชาวบ้านเนี่ยล้างแผนที่กันเองแต่วันที่2นี้คือเราต้องมาดูพื้นที่ทับซ้อนด้วยคราวนี้เดี๋ยวเรารีบกลับไปกันดีกว่าฮะว่าเขาเนี่ยล่างแผนที่แล้วก็จะทันเดินป่ากับทุกคนไหมฉันจึงตอบอยากไปไกลเกินกว่าที่ฉัน